รู้อย่างท่านอะไรประหลัดชันเชาก็ดีหรือว่าอีกคนหนึ่งที่เคยเป็นกรรมการปปช.อยู่เนี่ยชื่ออะไรลืมไปแล้วฮะไม่รู้ว่าท่านเคยทำเรื่องนี้มาก่อนกับแล้วก็ความคาดหมายก็คือว่าให้ท่านลงไปกำกับดูแลแล้วก็เร่งรัดให้ไม่ใช่ลงไปสอบเองไม่ใช่ลงไปจับเองอย่างที่พูดนะฮะแล้วมันจะมีอนุกรรมการไปให้เขาไปว่ากันเองซึ่งหลายคนที่ออกมามีบทบาทพูดอยู่เวลานี้อาจจะขอเชิญท่านเข้ามาเป็นอนุกรรมการดำเนินการก็ได้แต่อันนี้ให้คณะกรรมการเขาไปดูกันเองใช่ครับเป็นเรื่องรายการรับส่งตรงไปเลยไม่ต้องผ่านใครทั้งนั้นไม่ต้องผ่านผมด้วยแล้วจะมีการแบบที่แจ้งกับสาธารณะอะไรอย่างนี้แล้วแต่ก็เดี๋ยวรอไว้ก่อนเพราะยังไม่รู้ว่าเขาพบอะไรเดี๋ยวให้เขาตั้งเวลานี้ตอนที่มันเป็นผู้แทนเอาไว้ให้เขาได้ตัวชื่อส่งมาหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะเชิญทั้งสองคณะมาประชุมพร้อมกันแล้วก็แบ่งกันแล้วตกลงกันว่าจะเอายังไงถ้าไม่มีที่ไหนก็ใช้8 เหลี่ยมนั่นไม่เป็นไรฮะทำไปเรื่อยๆเป็นช่วงสถานการณ์โควิดในเวลานี้ตอนโควิดอยู่มันก็ต้องทำอยู่แต่พอโควิดหมดไปชุดพวกนี้อาจจะจบแล้วก็ไปให้หน่วยงานปกติเขาดำเนินการกันก็ได้อันนี้จะต้องให้นโยบายจากคณะการพนันเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการพนันก็ยังคงมีการจับอยู่เลยมันจะต้องมีการเอามาให้เห็นเป็นตัวอย่างก็จะนำเอาความคาดหมายอย่างนี้ไปแจ้งให้ทราบแล้วก็ทั้งสองคณะก็คงจะขอเข้าพบท่านนายกแล้วก็ขอรับนโยบายหรือแสดงความหนักใจหรือว่าอาจจะเสนออะไรด้วยวาจาเพิ่มเติมก็ได้รายงานทุก30 วันเนี่ยไม่ใช่ว่าครบ30 วันรายงานทีในนั้นมันมีคำว่าเมื่อไหร่ก็ได้นะ7 วัน 8 วันพบอะไรรายงานเลยก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยใน30 วันต้องทำทีหนึ่งเพราะว่าคือทั้งสองคณะเนี่ยถือว่าประชาชนก็คาดหวังถูกต้องทราบแล้วเราก็จะประสบการณ์จากครั้งตั้งคณะกรรมการชุดอาจารย์วิชาหมากุลมาเล่าให้ท่านฟังว่าทางจุดตอนโน้นเขาทำงานกันยังไงท่านอาจจะทำงานลักษณะคล้ายๆกันก็ใช้กลไกของปปงใช้กลไกของปปทเข้ามาดำเนินการคือหมายความว่าอย่างนี้คือจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินก็แล้วแต่ท่านเป็นคนไปคิดกันเองนะแต่จะบอกให้รู้ว่าที่เราตั้งปปงเข้ามาก็เพราะว่าหวังว่าท่านจะได้ใช้ประโยชน์จะเปิดเป็นระยะหรือว่ายังตอบไม่ถูกต้องถามท่านก่อนว่าท่านสมัครใจยังไงท่านก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะพบอะไรบ้างแต่อย่างว่าแหละเราต้องใช้วิธีตั้งกรรมการในลักษณะอย่างนี้เพราะว่าจริงๆเดิมทีได้ approach หรือว่าได้ทาบทามบางคนนี้ท่านก็คิดว่ากรรมการนี้มันไม่ใช่กรรมการที่ปิดประตูห้องแล้วนั่งประชุมมันต้องลงพื้นที่มันท่านไม่สะดวกยิ่งในช่วงโควิดท่านมีปัญหาสุขภาพท่านอาจจะลำบากหน่อยเช่นเรื่องชายแดนการแรงงานมันก็ต้องไปตรวจชายแดนอะไรบ้างหรือว่าบ่อนก็ต้องไปลงไปดูพื้นที่พระราม 2พระราม 3สมุทรปราการระยองอะไรทำนองนี้ที่ท่านไม่สะดวกอย่างนั้นท่านก็เลยไม่กล้ารับหลายคนเสียดายแต่ว่ายินดีให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นอะไรก็จะได้ว่ากันต่อเพราะเวลานี้ชื่อมันยังไม่ได้หมดเลยนะฮะความที่เป็นรองอธิบดีเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยกรมหนึ่งมันมีรองอธิบดี3-4 คนช่วยส่งมาสักคนหนึ่งเราไว้วางใจหัวหน้าหน่วยงานให้เขาคัดมาเองส่งมาเองเราไม่ได้เจาะจงตัวคือส่งใครก็ได้ไม่เป็นไรมาแต่ว่าหน่วยงานคุณรับผิดชอบนะคนเดียวไม่มันมีตำแหน่งอยู่ประมาณ7-10 ตำแหน่งใช่ไหมแต่นี้อย่างที่ว่ารองที่มีDSIให้เขาส่งมา1 คนเนี่ยที่กรมเนี่ยเขามีรองDSIหลายคนให้เขาคัดเองมาคนหนึ่งซึ่งคัดใครมาเราไม่ขัดข้องแต่ว่ากรมรับผิดชอบอาจารย์ชูคะแล้วแบบนี้เราจะสร้างความมั่นใจให้กับสังคมได้ไหมว่าคณะกรรมการ
ความมั่นใจจริงๆมันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ปกติที่เป็นตำรวจที่เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าเพื่อที่จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าได้มีการกำกับตรวจสอบก็เลยมีชุดนี้ลงมาช่วยอีกทางหนึ่งแต่ว่าที่ผ่านมาเหมือนว่าทุกครั้งที่มีการพบว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยมากสุดก็อาจจะแบบสังคมก็มองว่าก็แค่ย้ายคนไปย้ายไม่มีการดำเนินการก็เราก็หวังว่าคณะกรรมการชุดนี้จะได้เสนอแนวทางมาว่าใช้วิธีอย่างอื่นนอกจากย้ายได้ไหมอะไรทำนองนี้คือบังเอิญการที่จะดำเนินการเรื่องพวกนี้มันก็ต้องว่ากันตามกฎหมายอยู่แล้วกฎหมายมันก็มีเรื่องลดปลดย้ายมันก็มีเรื่องการสอบแล้วก็ให้ออกเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ใช้กลไกทั้งหมดปกติไปนะครับเริ่มต้นหาตัวคนผิดให้มันเจอซึ่งคนผิดไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าหน้าที่เสมอไปนะครับอย่างเรื่องแรงงานเนี่ยมันมีตั้งแต่ตัวแรงงานเองที่เข้ามาก็ผิดตัวนายหน้าก็ผิดตัวผู้ขนส่งก็ผิดตัวผู้ออกทุนก็ผิดเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกก็ผิดเพราะฉะนั้นโทษแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างที่เขียนไว้ในคำปรารภของคำสั่งว่ากรณีแรงงานเนี่ยผิดกฎหมายร่วม10 ฉบับเนี่ยก็จะเอามาใช้เต็มที่ในช่วงโควิดนี้พูดกันตรงๆเลยว่าพอจบจากโควิดแล้วก็กลับไปสู่ภาวะปกติก็เรื่องของคุณใครจะบอกว่าไฟไม่ฟางอะไรก็ช่างก็ไม่รู้ว่าก็ตอนนี้ไฟมันไหม้อยู่ก็จำเป็นต้องจัดการนะแล้วโดยส่วนตัวอาจารย์มั่นใจว่าคณะกรรมการชุดนี้จะทำให้สังคมหรือว่าประชาชนมั่นใจต่อกระบวนการยุติธรรมที่แบบสามารถเอาผิดกับพอได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็อยู่ที่ความร่วมมือความจิตสำนึกแล้วก็ความตื่นตระหนักของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายไม่มีกรรมการนี้เขาก็ตื่นกันมากพอสมควรในเวลานี้คุณอาจจะไม่ทราบรายงานที่มันเข้ามาเนี่ยพบที่โน่นจังหวัดนั้นซึ่งในแง่หนึ่งเราก็จะมองว่านี่ไงมันยังมีอีกตั้งเยอะแต่ความจริงก็เพราะว่าเราโหมลงไปตรวจนะครับถ้าไม่เจอเลยเนี่ยอาจจะถือผิดปกติเพราะฉะนั้นวันนี้ก็รู้แล้วว่าเลิกจากบ่อนใหญ่ไปเป็นบ่อนเล็กเลิกจากบ่อนประจำไปเป็นบ่อนจรเล่นเปิดคอนโดกันแล้วเวลานี้เมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนั้นละมันเป็นบ่อนใหญ่ก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายอย่าไปคาดคั้นอะไรในโซนนี้เลยนะครับรู้เบาะแสรู้อะไรก็ต้องบอกกันมาประชาชนสามารถมีส่วนร่วมแจ้งบอกเราต้องการตรงนี้มากที่สุดคนในพื้นที่จะรู้ดีที่สุดสื่อสร้างสรรค์ได้ประมาณกันมีการทุ่มจริงอะค่ะมีความเหมาะสมว่าเราบอกว่าจะมีการทำใครโทษจริงประชาชนชาวโซเชียลในพื้นที่การในเรื่องของการสื่อสร้างสรรค์ที่รัฐบาลทำไม่รู้300 ล้านบาทเราจัดสรรมา300 ล้านบาทเพื่อที่จะให้เขาไประวังเราไอเรื่องนี้มันมีความจำเป็นแล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่ครบใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรไอเงินพวกนี้ไม่ได้ใช้นี่มันจะมีปัญหาเพราะมันไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินมันเป็นเงินที่ซินแท็กเงินกองทุนบาปหรือเงินที่กสทชเขาได้จัดให้ถ้าไม่ได้ก็ต้องคืนเข้าไป300 ล้านบาทแล้วเราก็แบ่งเป็นเรื่องของโครงการเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับผู้ใหญ่เกี่ยวกับผู้สูงอายุคนพิการแม้กระทั่งทำหนังที่เกี่ยวกับโควิดก็ได้นะครับเราอยากให้ทำหนังเกี่ยวกับโควิดแล้วถ้ามันไม่พอมันไม่ใช่ไม่พอก็เรียกอะไรนะมันไม่ครบก็ได้แค่200ก็200ก็ไม่ว่ากันแต่ที่100นึงเหลือคืนก็ได้มันไม่ใช่งบประมาณแผ่นดินเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณในช่วงสถานการณ์ที่มันดูแบบก็ใช้เงินมากยิ่งในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ยิ่งจำเป็นต้องผลิตสื่อมาช่วยกินร้อนช้อนกลางล้างมืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเราอยากให้ทำหนังพวกนี้ออกมาแล้วก็ใช้เด็กใช้คนแก่ใช้คนพิการเนี่ยผมได้ให้นโยบายอย่างวัคซีนกำลังจะเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีคนกล้าฉีดกับคนไม่กล้าฉีดมันก็ต้องมีหนังในพวกนี้ออกมาเมื่อเช้ารับฟังความเห็นเพื่ออัปเดตว่ามันไปถึงไหนเขาบอกว่ามันจะเป็นแค่วันนี้วันสุดท้ายแล้วราคามันจะอยู่ที่150 บาทไม่เห็นมีใครพูดอย่างนี้เลยไม่รู้ผมไม่รู้ไม่มีใครพูดผมมาอัปเดตเท่านั้นเพราะผมไม่รู้เรื่องผมห่างไกลจากเรื่องนี้ไปก็เลยต้องการให้มาอัปเดต
ท่านนายกมอบหมายอัปเดตก็เชิญกทมเชิญกระทรวงมหาดไทยเชิญกระทรวงคมนาคมเชิญสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมาฟังว่าเรื่องของคุณเนี่ยไปติดอยู่ตรงไหนเวลานี้ก็ทราบแล้วว่าติดอยู่ที่ตรงไหนผมรู้แล้วคุณยังไม่จำเป็นต้องรู้หรอก มันจะเข้าครม.ได้ทันวันอังคารไหมคะ ไม่ฮะยังก็เมื่อมันติดอยู่มันยังเข้าได้นะ มันติดอะไรเรื่องอะไรอะคะ ฮะ เรื่องอะไรอะ ไม่บอกไม่ได้ห้ามบอก สาบานไปแล้วว่าไม่บอก ก็อันนี้ก็เป็นอันที่ติดอยู่ที่เขาจะต้องชี้แจงกัน ยังไม่ได้ข้อสรุป ตอนนี้รออะไรอยู่ ก็ดีก็รออยู่เนี่ยวันเนี้ยผมถามแล้วว่ารออะไรก็รู้แล้วว่ารออะไรตอนนี้เมื่อก่อนผมไม่รู้หรอก อย่างนี้นี่คือให้มหาไทยอะไรนะคะ ไม่ใช่หน่วยงานที่ต้องพิจารณามีเยอะ แล้วก็แต่ละหน่วยยังไม่ได้ตอบมาสักหน่วยเลย ไม่จะไปนอกหรือไปคือต้องเป็นครม.ทั้งหมด ถูกต้อง แต่ภายในเดือนนี้ที่มันน่าจะได้ชัดเจนไหมคะ ไม่น่าจะได้ มันยาวนาน5 บาทมันต้องปรับลดปรับขึ้น ตอบไม่ถูกในเรื่องนี้เขายังไม่ได้ตอบอะไรกัน ท มา นายคะอย่างเรื่องราคาที่เขาให้ในวันนี้ฟรีวันสุดท้ายแล้วแบบ อันนี้ผมไม่รู้นะผมเพิ่งได้ยินเดี๋ยวนี้ ต้องเป็นกรม.เรื่องราคา ไม่รู้ เมื่อกี้กทมก็มา ใช้บริการแล้วพรุ่งนี้จะใช้บริการ อย่างนั้นอย่างครับ